ช่วงแรกวันนี้ติดตามผลกระทบจากสภาพอากาศกันก่อนนะคะฝนที่ตกต่อเนื่องและลมกระโชกแรงก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนหลายหลังนั้นพังเสียหายค่ะส่วนที่จังหวัดขอนแก่นระดับน้ำในลำน้ำพองเพิ่มเจ้าของกระชังปลาก็ต้องตรวจความแข็งแรงของกระชังเพื่อรับมือถ้าหากน้ำเพิ่มสูงขึ้นในระดับวิกฤตค่ะเจ้าของกระชังปลาที่บ้านดงพองตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นออกตรวจสอบกระชังให้มีความแข็งแรงป้องกันความเสียหายจากท่อนไม้ที่พัดมากับน้ำหลังฝนตกต่อเนื่องทำให้ลำน้ำสาขาของลำน้ำพองมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นและบางช่วงน้ำไหลเชี่ยวส่วนที่จังหวัดหนองคายระดับน้ำโขงนั้นเริ่มลดลงจากเมื่อวานนี้ล่าสุดวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำมีระดับอยู่ที่10 เมตร 73 เซนติเมตรและยังมีแนวโน้มลดลงเนื่องจากระดับน้ำทางตอนเหนือทั้งที่เชียงของและเชียงคานก็ลดลงเช่นเดียวกันที่จังหวัดนครพนมฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องส่งผลดีต่อแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเช่นอุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดขามในอำเภอบ้านแพงมีประชาชนเดินทางไปพักผ่อนชมความงามของน้ำตกจำนวนมากด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครพนมเตือนประชาชนเฝ้าระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนที่จังหวัดสตูลเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลพร้อมสมาชิกเหล่ากาชาติตำรวจน้ำลงพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านกาลันปาตูสำรวจบ้านของนายการดาหลีเจริญที่เสียหายจากพายุลมแรงและฝนกระหน่ำพัดบ้านพังทั้งหลังแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บนอกจากนี้ในหมู่บ้านยังมีบ้านเรือนเสียหายอีก48หลังและที่ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองตำรวจตระเวนชายแดนที่436นำสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปช่วยเหลือชาวบ้านติดริมฝั่งที่ถูกคลื่นลมพัดเกือบ24ครัวเรือนปิดท้ายที่จังหวัดพังงาบ้านเรือนประชาชนในหมู่บ้านรุ่งอรุณตำบลบางนายศรีอำเภอตะกั่วป่าถูกน้ำป่าไหลกัดเซาะกำแพงบ้านซุดพังเสียหายเป็นทางยาวและบ้านซุดตัว4หลังคาเรือนเทศบาลตำบลบางนายศรีเข้าตรวจสอบพบว่าสาเหตุมาจากช่วงที่ฝนตกหนักจนทำให้น้ำป่าไหลหลากอย่างรุนแรงกัดเซาะเข้ามาทางใต้ดิน